กินข้าวได้แล้ว เอากินข้าวอีกแล้ว กินข้าวเถอะรีบกินสิทำไมไม่กินล่ะ ทำไมมีแต่ผักกาดนะ อ๋อใช่เมื่อวานลงเขาช้า ตอนถึงตลาดก็ไม่มีผักอื่นแล้วมีแต่ผักกาดเจ้าไม่กินผักกาดเหรอ อ๋อเปล่ากิน สิทธิพี่ทำอะไรก็อร่อย ดีงั้นเจ้ากินเยอะๆนะ ขอบคุณสิทธิพี่ พวกท่านคือเหนื่อยมากกินเยอะๆนะ อ่าฮะขอบใจนะอ๋อยังได้กลิ่นไหม้อยู่ ทำไม ข้าว่าเป็นเอกลักษณ์ดีออก นี่ มื้อดึกคืนนี้ ไม่เจอไม่กลับ จริงสิพวกท่านทำถึงไหนแล้วเนอะ ม้วนที่ก็คือเรื่องเล่าหมาเซิงสินะ 16เจ้าไปอ่านตอนไหน ตอนท่านลอกไม่พิมพ์เก่าไง หมาเซิงคือใคร เรื่องเล่าอะไร คนเลี้ยงม้าที่จูงม้าให้องค์หญิงพระองค์หญิงรัก กลายเป็นสูงศักดิ์ชั่วข้ามคืน เรื่องนี้มีอะไรน่าเอามาเขียน ที่จริงเล่าถึงหมาเซิงปกป้องเมืองเพื่อองค์หญิง จึงเรียนขี่ม้ายิงธนู แล้วไปชายแดนเป่ยเซียง จากนั้นทั้งสองต้องแยกกันอยู่ แต่ยังเฝ้ารอกัน แบบนี้ข้าเจอบ่อยในบทละครข้างถนน ต่อมาหมาเซิงตาย จดหมายถึงองค์หญิงที่ไม่ได้ส่งกลับไปถูกค้นพบ ล้วนเป็นบทกวีชั้นยอดหายาก จากนั้นเขาก็ได้บรรดาศักดิ์ว่าโยหยางจุน แล้วไม่รีบบอกอ้อมค้อมมาตั้งนาน บอกโยหยางจวินก็จบ กันชัดๆหมา ถึงแล้ว อ๋อเฮ้ย ร้านนี้เป็นร้าน100 ปีของเมืองเฟิ่งหวง เต้าหู้เลือดแพะหม้อดินเป็นของขึ้นชื่อ เลือดแพะสดๆ ตุ๋นในแกงกระดูก นุ่มลิ้นหอมกรุ่น เมื่อก่อนท่านรับรสไม่ได้นี่ทำไมรู้ดีจัง หลินมู่หานบอก อ๋อ เต้าหู้เลือดแพะมาแล้วขอสุราชั้นเลิศ2 หาย นี่ของท่าน ขอบคุณ ไก่ต้ม ทานให้อร่อยนะ เร็วด้วยหิว ไปดูโต๊ะอื่นไป วันยิ่ง ใส่ห่อไปฝากเมียที่บ้าน นี่ พี่ถีพี่ถันจริง ว้าว ทำข้าดูเป็นคนมักง่ายไปเลย ครบแล้วหรือยังยังไม่ครบบอกได้นะนายท่านนะ เฮ้ยอร่อย ตกใจหมด โอ้โห ประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย เมื่อก่อนท่านไม่ได้กินของอร่อย เพิ่งรับรสได้ ก็กินอาหารซินเหมย แยกความอร่อยไม่ออกก็เข้าใจได้ ได้กินของอร่อยแล้วลองวิจารณ์ผักกาดซินเหมยอีกทีสิ ข้าว่าก็อร่อยออก โอ้ฮะเจ้าลองสิ จะสร้างศัตรูเอา โอ้โห แต่ละคน แต่พูดตามตรง ไม่อร่อย เลยจริง อีกสักชามนะกินให้อิ่มนะ ใส่ต้องขออีกสักถ้วย ต้องอย่างนี้ แกมาถ้วยหนึ่งพลังบริสุทธิ์เป็นฐาน จิตไร้กำเนิดไร้สิ้นสุด เมฆรวมแล้วคลายตัว สายลมล้วนว่างเปล่า จงยึดแก่นแท้อย่าให้ พลังขุ่นมัวเป็นน้ำเชี่ยว พลังขุ่นมัว ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว แต่พลังของเจ้า เกรงว่าจากนี้คงไม่อาจก้าวหน้าได้ ข้ารู้ อาจารย์บอกข้าแล้วล่ะ เจ้ารู้แล้วยังจะ ตอนนั้นเห็นการคับขัน
ข้าไม่มีทางเลือก อีกอย่างนะข้าบรรลุขั้นปราณก่อกำเนิดแล้ว ไม่มีอะไรต้องโลภแล้ว ว่าแต่ท่านจะกลายเป็นคนธรรมดาแล้ว ระดับพลังได้กว่าข้าเยอะเลย ใช่ เจ้าเก่งกว่าข้ามาก แต่มีวิชาหนึ่งมีเพียงข้าทำได้ เจ้าทำไม่ได้ อะไรเหรอ หลับตาสิ ซินเหมย ขอบคุณมากนะ ที่แต่งกับข้า ขอบคุณเช่นกัน ข้านึกออกแล้ว ข้านึกออกแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้ท่านบอกว่า มีเพียงฉูอิงใช้วิชานี้ได้ ก่อนหน้านี้มีเพียงเขาทำได้ แต่หลังข้านึกเรื่องในอดีตออก ข้าก็ทำได้ ข้าเคยบอกเจ้า ชูอิงเป็นปีศาจไม่ใช่คน เขาคงอยู่ได้ด้วยพลังของข้า ยิ่งพลังข้าแข็งแกร่ง เขาก็ยิ่งคงร่างมนุษย์ได้นาน ยิ่งพลังข้าอ่อนแอ เขาก็ยิ่งอ่อนแอ อีกทั้งความสามารถเขาเหมือนข้าทุกอย่าง แล้ว เมื่อก่อนพอข้าไปจากอารามหลิวปัว เดินทางลำพังในโลกมนุษย์เพราะเหงาเกินไปข้าเลยใช้วิชา ช่วยไม้วิญญาณบำเพ็ญนี่คือที่มาของฉูอิง ไม้วิญญาณเหรอ งั้นฉูอิงก็เป็นท่อนไม้เหรอ ใช่ ไม่เห็นเหมือนเลย เขาเป็นคนสบายๆตรงข้ามกับข้า นี่ก็ดึกแล้ว ทำไมท่านยังไม่นอนล่ะ กินเยอะไปนอนไม่หลับ เพิ่งจะรับรสได้ กินอะไรก็อร่อยอยู่แล้ว แต่จะกินเยอะไปไม่ได้นะ ฮะก็ดูหน่อยสิเหมือนท่านจะอ้วนขึ้นนิดหน่อย กินแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะ ไม่ดีต่อสุขภาพ ได้ข้ารู้แล้ว ยังไปไม่ถึงจงหยวนเลย ที่นั่นของอร่อยเยอะกว่า ถึงตอนนั้นถ้าคงตาลายคุมตัวเองไม่ได้แน่ ใกล้แกะสลักแม่พิมพ์เสร็จแล้ว อีกครึ่งเดือน เราก็กลับจงหยวนได้แล้ว ถึงตอนนั้นถ้ามีแผนอะไรต่อ นำบันทึกลับอู่ซวงที่คัดลอกไปให้ลัทธิอู่ซวง แล้วไปเปลี่ยนหัวใจที่ฉงหลิง จากนั้นก็ท่องเที่ยวไปเรื่อย ท่องเที่ยวเหรอ อย่าไปไหนล่ะ ๆ ก่อนที่เซียวซูจะจากไปทิ้งบันทึกเล่มหนึ่งเอาไว้ เป็นบันทึกของอร่อยตามที่ต่างๆข้าว่าจะเดินไปชิมไปด้วย เจ้าอยากไปด้วยไหม แต่ว่าครั้งนี้ข้าจากสำนักมานานเกินไปกลัวว่าถ้ายังไม่กลับไป อาจารย์คงไม่พอใจแน่ แล้วที่สำนักเจ้ามีของอร่อยไหม มีเยอะแยะเลยข้างสำนักของข้ามีถนนของกินอยู่ ที่นั่นมีบะหมี่หยางชุน ขนมแป้งข้าวโพดลูกชิ้นลวกมีลูกชิ้นหัวสิงโตด้วยรู้จักไหม ยังมีอีกนะ หัวเราะอะไรนะ ไม่มีอะไร ข้าชอบฟังเจ้าพูด